ไลฟ์หรือยังไลฟ์แล้วใช่ไหม Okay, I think we're live. Okay, hi everyone. My name is Sarah. Today, this live stream video will be conducted in Thai because I would like to send a message to all the Thai teachers here who would like to take some courses to enhance their skills, but they might be sort of end up being disappointed because those courses might not give the promises that they made. So I'm gonna talk in Thai and then I'm gonna summarize in English at the end of this video. Okay สวัสดีคุณครูทุกคนนะคะสายไป3-4 นาทีขอโทษทีวันนี้ซาร่าจะมาพูดเรื่องคอร์สขายฝันซาร่าใช้คำว่าคอร์สขายฝันก็ค่อนข้างเป็นคำที่แรงเหมือนกันเนาะแต่ก็มันน่าจะเป็นคำจำกัดความที่ดีนะคะของสิ่งที่จะพูดในวันนี้โอเคเดี๋ยวจะแชร์สไลด์ให้ดูก่อนเลยเพราะว่ามีเป็น point มาวันนี้จะพูดให้ฟังนะคะเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูแล้วก็อันนี้ไลฟ์ผ่านซูมเนี่ยนะคะโอเคข้อแรกเลยนะคะข้อแรกที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามอะไรถามมาได้เดี๋ยวซาร่าดูคำถามแล้วเดี๋ยวตอบให้ในไลฟ์เลยประเด็นที่จะคุยในวันนี้4ประเด็นนะคะไล่มาเลยก็คือเราจะคุยกันเรื่องโค้ชก่อนว่าใครที่สามารถเป็นเทรนเนอร์ได้อันดับที่2คือการเป็นครูภาษาไทยทักษะที่ต้องมีคืออะไรบ้างนะคะแล้วก็3เลยว่าถ้าเราอยากจะเหมือนกับเพิ่มพูนความรู้เนี่ยหรือว่าอยากจะเก่งมากขึ้นในการสอนหรือว่าการเข้าใจภาษาไทยได้มากขึ้นเนี่ยเราควรจะเรียนที่ไหนหรือว่าถ้าเราไม่ถนัดทางด้านนี้เราควรจะไปเรียนอะไรทำอาชีพอะไรดีหรือว่าจะเป็นเหมือนเข็มทิศชีวิตอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้ซ่าจะพูดให้ฟังนิดเดียวนะคะไม่เยอะมากแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องลิขสิทธิ์หรือการลอกเลียนแบบซึ่งกำลังเกิดขึ้นอยู่ในณปัจจุบันนี้เราซาร่าก็เห็นมาสักพักแล้วนะคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะซาร่าเนี่ยอยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่ปี2019นะคะ2019ประมาณเดือนจูนจะพัดจับพลูมาทำสอนภาษาไทยนะคะตอนแรกเลยก็คือสอนภาษาอังกฤษมาตลอดแล้วก็ทำงานบริษัทแล้วก็มีคนเรียกร้องให้ลองสอนภาษาไทยดูก็เลยสอนแล้วก็ยังเห็นว่าตลาดเนี้ยยังต้องการครูสอนภาษาไทยอีกเยอะที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ซึ่งพอยพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยซาร่าจะไปอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็พูดในส่วนเนี้ยให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยนะคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องพูดได้ในการสอนภาษาไทยก็รอติดตามชมจนจบนะคะวันนี้โอเคเริ่มก่อนเลยนะคะก็คือถึงไหนละลืมว่าตัวเองพูดอะไรโอเคพูดถึงซาร่าใช่ไหมซาร่าก็อยู่ในวงการนี้มา2019นะคะ2019ทีเนี้ยก็คือด้วยความที่เราอาจจะเป็นเหมือนเป็นรุ่นพี่นิดนึงอาจจะไม่ใช่รุ่นพี่มากในทางการสอนเพราะมันแค่ประมาณกี่ปี4 ปีเนาะแต่ว่าในทางวุฒิภาวะนะคะแล้วก็ประสบการณ์ในการสอนรวมทั้งหมดแล้วตั้งแต่สอนภาษาอังกฤษมาร่วม20กว่าปีแล้วเริ่มสอนตั้งแต่ประมาณ16-17นะคะก็คือตอนนี้อายุ40ก็อยู่ประมาณ24 ปีก็คือถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการสอนก็คิดว่ามีสิทธิ์ที่ออกมามีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นหรือว่ามีสิทธิ์ที่ออกมาเตือนน้องๆหลายๆคนหรือว่าครูบางคนที่คิดจะทำอะไรที่ไม่ค่อยมีจรรยาบรรณเท่าไหร่ในการที่จะเหมือนแบบเปิดคอร์สแต่ว่าตัวเองไม่ได้มีวุฒิหรือว่าความสามารถขนาดนั้นนะคะแล้วก็ขอออกตัวอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าพอดีมันเป็นเรื่องบังเอิญมีดราม่า2 วันที่แล้วคือซาร่าพูดถึงเรื่องนี้ไปว่าจะไลฟ์สตรีมแล้วมีเพื่อนครูอีกคนซึ่งกำลังจะเปิดคอร์สสอนครูอันนี้ซาร่าไม่ได้พาดพิงถึงเพื่อนคนนั้นหรือว่าน้องคนนั้นอันนั้นเรารู้จักกันด้วยซ้ำนะคะเป็นเพื่อนกันแล้วก็เหมือนมีคนไปโยงเอาเองนะคะว่าซาร่าพูดถึงน้องคนนั้นไม่ใช่นะคะคือเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าการเลือกโค้ชเป็นยังไงจะได้ชัดเจนไปเลยว่าซาร่าไม่ได้พาดพิงถึงใครบ้างหรือว่าพาดพิงถึงใครบ้างก็ลองไปคิดกันเอาเองนะคะโอเคประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องโค้ชเนาะมาคุยเรื่องโค้ชก่อนโค้ชคำว่าโค้ชก็คือการเทรนคนใช่ไหมคะทีนี้ก่อนที่เราจะเทรนคนได้เนี่ย
เราควรจะมีอะไรบ้างในการเทรนคนคือเราต้องมีอย่างแรกคือต้องมีประสบการณ์และประสบการณ์ในการสอนประสบการณ์ในการสอนถ้าเราสอนเนี่ยแล้วเราสอนไปเรื่อยๆหรือเราสอนแบบคนเยอะมากเลยแต่ผลลัพธ์ของนักเรียนอ่ะมันไม่ได้มากขนาดนั้นอ่ะอันนี้เราก็ไม่ถือว่าเรามีเราไม่ได้ถือว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญการที่เราสอนเยอะไม่ได้แปลว่าสอนได้ดีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าสอนเยอะแล้วจะไม่ดีทุกคนก็ไม่ใช่เหมือนกันคือสอนเยอะก็ดีแต่ว่าเราต้องดูที่ผลลัพธ์ของนักเรียนของโค้ชคนนั้นว่าเขาออกมาพูดภาษาไทยได้ไหมนะคะให้ดูที่ผลลัพธ์แล้วก็โค้ชบางคนเนี่ยสอนภาษาไทยมาแค่2-3 ปีเองเนี้ยแล้วก็มาตั้งตัวเป็นโค้ชแล้วมันก็ไม่ได้อยู่แล้วถ้าเทียบกับคนที่สอนมา10 กว่าปีมีประสบการณ์จริงจังทำงานกับผู้คนมามากมายหรือว่านักเรียนมาเยอะอันนี้ก็เชื่อถือได้อันนี้คือมันจะต่างกันชัดเจนนะคะก็ให้ดูตรงนั้นดูจากไหนก็ดูจากรูปก็ได้รูปของเขาอ่ะเขามีนักเรียนหรือเปล่าเขาอาจจะโชว์นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยในเพจเขาว่ามีว่าสอนนักเรียนหน้าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะมันก็มีแบบหลักฐานที่จะคอยซัพพอร์ตหรือแบ็กอัพอยู่แล้วว่าเขาสอนจริงการที่พูดลอยๆว่าสอนมากี่ชั่วโมงหรือสอนมากี่คนใครพูดก็ได้ถูกไหมคะเราก็ต้องดูว่าเราต้องรีเสิร์ชคนนิดนึงว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงจบที่ไหนมาแบ็กกราวด์เป็นยังไงโค้ชจริงๆเลยเนี่ยควรจะพูดภาษาอังกฤษได้ระดับหนึ่งไม่จำเป็นต้องพูดได้แบบเป๊ะไม่จำเป็นต้องสำเนียงอเมริกันหรือว่า British ไม่ต้องเลยสำเนียงนี่ซาร่าไม่ได้คือส่วนตัวนะเป็นคนสำเนียงอเมริกันแต่ว่าก็ยังมีหลุดสำเนียงไทยบ้างนิดหน่อยคือประสบการณ์ส่วนตัวในการพูดภาษาอังกฤษฝรั่งไม่สนใจเรื่องสำเนียงสนใจเรื่องการสื่อสารเพราะฉะนั้นคนที่มาเป็นโค้ชได้ต้องมี strong communication skills ก็คือต้องมีทักษะการสื่อสารที่เก่งอ่ะก็คือดีเลิศนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็คือต้องสื่อสารได้ระดับที่ค่อนข้างโอเคใช่ต้องเป็นอย่างนั้นโค้ชมันจะมีเหมือนกันมีครูภาษาไทยบางคนที่ซาร่าเคยเห็นมาในอดีตที่เขาไม่จำเป็นจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ดีในคำว่าได้ดีหมายถึงว่าแบบไม่คล่องอ่ะแต่เขาสามารถที่จะสอนได้อันนี้ก็คือเป็นความสามารถส่วนตัวที่บอกเลยว่าอาจจะไม่ได้ทำได้ทุกคนส่วนใหญ่ทุกคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างจะได้เปรียบในการสอนภาษาไทยมากกว่าแต่ในขณะเดียวกันซาร่าก็อยากจะเน้นนิดนึงว่าการที่เราพูดภาษาอังกฤษได้ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสอนภาษาไทยได้100%ด้วยคือมันต้องมีทักษะหลายๆอย่างประกอบกันซึ่งเดี๋ยวซาร่าจะไปพูดพร้อมๆกันในตรงประเด็นที่2นะคะทักษะที่ต้องมีคืออะไรบ้างแต่พูดถึงตัวโค้ชก่อนโค้ชก็ควรจะพูดภาษาอังกฤษได้ระดับหนึ่งทีเดียวแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบเก่งกาจหรือว่าคล่องแต่ต้องสื่อสารได้พูดรู้เรื่องนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ก็คือคำว่า certified คำนี้เห็นน้องๆพี่เพื่อนๆหลายคนยังใช้ผิดเอ่อนิดนึงอ่ะคือ certified นะคะมันแปลว่าการจบหลักสูตรที่เป็น certification เป็นหลักสูตรค่อนข้างน่าจะปีขึ้นไปอันนี้ไม่แน่ใจจำนวนชั่วโมงเท่าไหร่แต่ว่าเป็นปีแน่นอนนะคะเช่นพวกแบบ master degree โปรแกรมอะไรเงี้ยเป็นแบบ certification โปรแกรมไปเลยเอ่อแต่ที่เราเรียนกันคอร์สสั้นๆที่มันจบเรียกว่า short course อย่างเงี้ยหรือแบบ 2 week course อย่างเงี้ยมันไม่ถือว่าเป็น certified มันเป็น certificate คำว่า certificate แปลว่าเดี๋ยวพิมพ์เลยนะคะพิมพ์ก่อน certificate vs certificate แปลว่าใบประกาศนียบัตรใช้วิธีเปรียบเทียบกันนี้อันนี้เพิ่งเจอในกระทู้ของศัลยกรรมมานะคะกระทู้ศัลยกรรมเพิ่งไปอ่านมามีหมอคนนึงมาคอมเพลนว่าเนี่ยไปเรียนGP มาหลายปีแล้วก็ไปเรียนช็อตคอร์สเขาก็มาบ่นว่าพวกไปเรียนช็อตคอร์สคือมาเคลมว่าเป็นแบบเป็น GP แล้วหรือเป็นหมอแล้วอะไรเงี้ยก็เปรียบเสมือนแบบเดียวกันเลยค่ะคือการที่เราเรียนหมออะไรเงี้ยต้องใช้เวลาหลายปีแล้วไปเรียนช็อตคอร์สฉีดฟิลเลอร์โบท็อกอะไรเงี้ยอันนี้มันคือแบบแค่เป็นเครื่องประดับอะมันไม่ใช่ตัวที่เป็นแบบ certification อยู่แล้วมันเป็นแค่ certificate มันเป็นแค่ช็อตคอร์สก็เลยอยากจะให้ทุกคนทราบว่าจริงๆแล้วอะมันไม่เหมือนกันนะสองอันนี้ certify เนี่ยแปลว่าเรียนแบบหลักสูตรเข้มข้นเทรนหลายชั่วโมงมาก certificate คือไปอบรมเช้าเย็นหรือแบบ
จบ2 วันอะไรเงี้ยเขาเรียก certificate คือไปอบรมแบบสั้นๆให้แยกนิดนึงซาร่าเห็นเยอะมากที่คุณครูบางท่านใส่ในโปรไฟล์ว่า certified teacher ซึ่งเป็นเมืองไทยมันไม่มีไง body จริงๆมันไม่มีแต่ว่าโอเคมันมีอยู่ที่หนึ่งที่อาจจะมีเหมือนจะมีคือมสวรู้สึกว่าใช่อันนี้เป็นโปรแกรมที่แบบเป็น master degree โปรแกรมเลยอันนี้คือใช่เพราะฉะนั้นดูดีๆเวลาโค้ชบอกว่าจบจากมหิดลอันนี้ขอเอ่ยชื่อสถาบันนะคะเพราะว่ามหิดลมีเปิดการสอนภาษาไทยถามว่ามหิดลดีไหมดีก็คือเขาสอนโครงสร้างสอนไวยากรณ์สอนนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าออกมาแล้วเป็นครูได้ไหมตอบเร็วไม่ได้เพราะว่าคุยกับทุกคนมาเยอะแล้วคุยกับคนที่จบมาเลยแล้วว่าเป็นแค่ certificate ไม่ใช่ certify หรือว่า certification program คือเขาสอนโครงสร้างเขาสอนแบบเหมือนความรู้ทั่วไปอะที่ซาร่ารู้เพราะว่าเพื่อนคนหนึ่งซาร่าไปเรียนแล้วออกมาแล้วไม่สามารถจะสอนได้ก็ถามเขาว่าทำไมสอนไม่ได้เขาบอกว่าก็ไม่รู้สอนอะไรมันเป็นทฤษฎีมันไม่มีปฏิบัติเพราะฉะนั้นคนที่ไปเรียนที่มหิดลแล้วถ้าเขารู้สึกว่าเขาพอสอนพอเป็นอยู่แล้วหรือเป็นครูอยู่แล้วอย่างเงี้ยถ้าเขาไปเรียนเนี่ยอันนี้ได้แน่นอนมันมีความรู้อยู่แล้วแต่คนที่ไม่รู้เลยแบบศูนย์เงี้ยไปมันไม่ได้หรอกภายในคอร์สเดียวแต่ถามว่าได้เลยไหมมันได้ค่ะแต่มันต้องต่อยอดไปอีกนะต้องเข้าใจนิดนึงซาร่าไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้อะไรเลยนะคะมันได้แต่ถามว่าเป็นครูได้ไหมได้เลยไหมไม่ได้อันนี้คือความจริงนะคะแม้กระทั่งของจุฬาเหมือนกันของจุฬาก็เหมือนกันถ้ามีคอร์สเทรนครูอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแค่ช็อตคอร์สอย่างเดียวซาร่าจบจุฬาคือซาร่าเรียนมา4 ปีเรียนอักษรมา4 ปีถ้าคุณเทียบกันระหว่างอักษรศาสตร์4 ปีกับเรียนช็อตคอร์สแบบหรือคารุอย่างเงี้ย4 ปีก็เรียนช็อตคอร์ส1 เดือนเงี้ยมันต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโค้ชที่บอกว่าจบจากมหิดล certified มันไม่ใช่อันนี้มันคือ misleading เขาอาจจะไม่รู้ไม่เป็นไรถ้ารู้แล้วก็แก้คำซ้ายถูกต้องแต่ว่าถ้ารู้แล้วยังเขียนก็ไม่โอเคนะคะอันนี้คือ certified อยากให้ฟังอ่อนนะ certified certificate ทุกคนจะได้เอาไปใช้ถูกต้อง certify กับ certificate ซาร่าเคยเรียนล่ามที่แคนาดาเรียนเป็นโปรแกรม short course เขาเรียก certificate เรียน200 ชั่วโมงขนาด200 ชั่วโมงยังเป็น certificate เลยก็นะคะคิดดูได้ certificate แล้วเขาบอกว่ามันจะมีอีกเทอมหนึ่งก็คือ certified translator ถ้าเราถามเขาว่ามันคืออะไรเขาบอกว่าอันนี้มันคือต้องไปเรียนโรงเรียนเลยแล้วแบบไปเทรนแบบไปแปลจริงแบบผ่านสนามจริงแบบเยอะมากถึงจะได้เป็น certified interpreter ที่แคนาดาหรือว่าที่อเมริกาอันนี้คือความแตกต่างที่เราอยากให้ใช้คือจริงๆถ้าเราใช้ถูกมันก็บ่งบอกถึงความรับผิดชอบของตัวเราด้วยนะคะเพราะการเป็นครูเราควรรับผิดชอบใช้คำไม่ถูกต้องเนาะอันนี้ก็ฝากทุกคนไว้โอเคต่อมาพูดไปแล้วนะ certificate certify experience ของโค้ชก็ดูเอาตามหน้าเพจเขานะคะว่ามีนักเรียนหรือเปล่าดูเขาว่ามีรีวิวรีวิวนะคะรีวิวสำคัญรีวิวอยากให้ดูใน Facebook รีวิวมากกว่ารีวิวในเว็บเพจมัน make ได้แล้วมันก็สร้างอะไรก็ได้แต่รีวิวใน Facebook รีวิวมักจะเป็นรีวิวที่แท้จริงแต่ก็มีเหมือนกันเป็น fake review ที่คนแกล้งมีเหมือนกันแต่เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเพื่อนครูทุกคนสามารถที่จะแยกแยะได้แล้วดูออกว่าอันไหนเขาแกล้งอันไหนคืออันจริงก็ลองอ่านดูแต่เพราะว่ารีวิวใน Facebook มันจะไม่สามารถที่จะออกเองได้มันจะเป็นแบบ legitimate เป็นแบบว่า genuine review นะคะส่วนรีวิวในเว็บไซต์เขาก็จะเลือกมาเฉพาะดีๆไม่มีใครเอาที่แบบแย่ๆมาพูดหรอกถูกไหมส่วนหนึ่งที่ซาร่าเห็นก็คือคนไทยมีความบางทีมีความเกรงใจต่อกันละกันเข้าใจอยู่โค้ชที่ดีที่ nice ไม่ได้แปลว่าเขาจะให้ผลลัพธ์เราคือคนละส่วนกันนะคะคน nice กับคนให้ผลลัพธ์เราจ่ายเงินไปเราควรได้ผลลัพธ์เราไม่ต้องการคนดีเราต้องการผลลัพธ์เราต้องการคนดีด้วยดีกับเราด้วยแต่เราต้องการผลลัพธ์ด้วยนี่ก็ให้ลองไปคิดเอาเองนะคะโอเคต่อมาหมดหรือยังโค้ชขอคิดก่อนน่าจะหมดแล้วยังไม่หมดโค้ชมีเยอะเดี๋ยวนะคะใช่วันนี้เขียนแล้วก็ลืมเองนะงงมึนcertified certificate experience ทีนี้มาดูเรื่องคำโฆษณาชวนเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อเนี้ยอันเนี้ยถ้าพูดถึงรายได้นะโอเคนะมันพูดได้เลยได้ชั่วโมงละ400ถึง
1,000หรือแบบ1,000 กว่าบาทไม่มีปัญหาพูดได้โอเคแต่ถ้าพูดเป็นจำนวนเงินว่าเดือนต่อเดือนได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะต้องคิดนิดนึงว่าเขาเอามาจากอะไรนะคะเพราะอะไรบ้างเพราะว่ารายได้ของแต่ละคนน่ะมันมาจากประสบการณ์ในการสอน1นะคะ2คือความสามารถทางภาษาอังกฤษอันนี้คอนเฟิร์ม100%สำคัญมากนอกเสียจากว่านักเรียนจะไม่อยากได้ครูพูดภาษาอังกฤษเลยเขาต้องการจะบังคับตัวเองพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาไทยเท่านั้นอันนี้เข้าใจได้นักเรียนไปเลยค่ะอันนี้คือแบบไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษเลยมีเหมือนกันแต่น้อยนะร้อยทั้งร้อยนะคะฝรั่งหรือว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2เขาต้องการครูพูดภาษาอังกฤษได้เพราะว่าเขาต้องการให้ครูอธิบายเขาฟังแล้วก็เขามีคำถามฝรั่งมักจะมีคำถามสิ่งที่ซาร่าสอนแตกต่างกันระหว่างเด็กไทยกับเด็กฝรั่งคือกับฝรั่งนะคะคือฝรั่งถามเด็กไทยไม่ถามเลยไม่มีคำถามเลยนะคะจนซาร่าต้องบังคับให้ถามแต่ฝรั่งจะถามตลอดเวลาการที่เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เราตอบคำถามเขาไม่ได้มันบ่งบอกถึง credential เราว่าเราไม่สามารถตอบได้ซึ่งจริงๆการตอบคำถามมันไม่จำเป็นจะต้องตอบได้ทุกครั้งซาร่าเองเป็นครูก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะตอบได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ไปresearch ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราตอบอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในคลาสมันต้องมีเบสิกบางที่เราตอบได้คำถามหลักๆรวมๆยกเว้นว่าคำถามยากจริงๆอย่างเงี้ยเราไปหาข้อมูลให้เขาอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคนะรายได้มาจากประสบการณ์และภาษาอังกฤษและทีเนี้ยภาษาอังกฤษอะซาร่าจะพูดนิดนึงว่ามันมันก็บ่งบอกระดับอีกอะภาษาอังกฤษแบบพอได้กับลึกๆไปเลยนะคือเราลองนึกสภาพว่าเราจะไปเรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษกับครูคนนึงแล้วสมมติว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยแบบ0เลยอะแล้วมีครูคนหนึ่งที่เขาพูดภาษาไทยได้ที่เป็นฝรั่งเลยพูดภาษาได้กับคุยคนหนึ่งพูดภาษาไทยไม่ได้เลยเราจะเรียนกับใครเราเอาตัวเราเข้าไปคิดเราก็ต้องอยากเรียนคนที่พอพูดภาษาไทยได้ใช่ไหมเพราะเราไม่รู้อะไรเลยยกเว้นว่าเราพอพูดได้แล้วอย่างเงี้ยเราก็อยากได้คนที่แบบอาจจะไม่ต้องพูดภาษาไทยก็ได้เราอยากพูดภาษาอังกฤษมากกว่าในคลาสอันนี้มันก็เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะก็ลองคิดดูเพราะฉะนั้นรายได้อย่างหนึ่งก็คือชื่อเสียงในโซเชียลมีเดียที่จะมีผลส่วนตัวซาร่าเนี่ยซาร่าเองไม่ได้มีประสบการณ์การสอนเยอะไม่ได้มีประสบการณ์การสอนภาษาไทยเยอะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ปีแต่ประสบการณ์สอนทั้งชีวิตอะ20 กว่าปีรวมกันทั้งหมดสอนเปียโนสอนภาษาอังกฤษสอนภาษาไทยรวมกันทั้งหมด20 กว่าปีเพราะฉะนั้นค่าตัวซาร่าเนี่ยมันสามารถที่จะอัพได้แต่ค่าตัวมันบ่งบอกถึง value ทุกอย่างทั้งหมดรวมทั้งหมดแล้วก็ชื่อเสียงในโซเชียลมีเดียด้วยแต่โซเชียลมีเดียใดๆก็ดีถ้าดังแต่สอนไม่เก่งหรือว่าสอนไม่ดีหรือว่าไม่ใส่ใจนักเรียนหรือว่านักเรียนไม่ได้ผลลัพธ์เขาก็ไม่โอเคอยู่ดีฝรั่งจ่ายเราที่ผลลัพธ์นะคะไม่ได้จ่ายที่ความดังคุณจะดังแค่ไหนก็ตามถ้าผลลัพธ์ไม่ดีปากต่อปากนะก็อยากจะให้คิดนิดนึงว่ารายได้มันเกิดจากอะไรประสบการณ์ภาษาอังกฤษทักษะการสอนทุกอย่างดูที่ผลลัพธ์นักเรียนเราก็ไม่รู้หรอกผลลัพธ์ถ้าเขาแฮปปี้ whatever เขาก็จะเขาก็ยินดีที่จะจ่ายเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าผลลัพธ์อันนี้มันคือไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีก็ไม่มีทางรู้หรือว่าเขาอาจจะไปรู้ที่หลังว่าอันนี้มันคือดีนะเพราะเขาพูดกับคนอื่นรู้เรื่องอย่างเงี้ยนะคะก็ชี้แจงให้ฟังโอเคเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครมาบอกเราว่าได้เงินเท่านั้นเท่านี้ถามตัวเองก่อนว่ามีทักษะระดับนั้นหรือเปล่าในการที่จะได้เงินเท่านั้นเท่านี้มันคิดว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญเลยแหละมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบโอ้ยฉันอยากได้เงินเท่านี้ฉันต้องได้ฉันคิดเท่านี้คนต้องจ่ายคุณมีอะไรคุณถึงเขาถึงมาจ่ายคุณเราให้อะไรกลับไปส่วนตัวซาร่านะ policy ของซาร่าก็คือใครก็ตามที่จ่ายเงินซาร่ามาซาร่าต้องให้มากกว่าเขาจ่ายมาอันนี้คือ value ถ้าให้น้อยกว่าที่จ่ายมาคนจะคิดว่าแพงถ้าให้มากกว่าที่จ่ายไปยังไงก็คือคุ้มค่าเราต้องถามตัวเองก่อนว่ามูลค่านี้ที่เราคิดอ่ะ
มันคิดจากเบสจากอะไร จากราคาตลาดหรือว่าราคาที่เราแฮปปี้หรือราคาที่เราอะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะยังไงก็ตามขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้บริโภคทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าเขาพอใจจะจ่ายก็จ่ายได้ก็อาจจะมีครูที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าลูกค้ายอมจ่ายก็มีเหมือนกันหรือว่ามีครูที่เก่งมากเลยแต่คิดราคาแค่นี้เพราะว่าไม่อยากให้นักเรียนจ่ายเยอะก็มีเหมือนกันคือเอาจริงแบบมันก็วัดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่คือมันแล้วแต่แบบไม่มีหลายปัจจัยมากนะคะซักก็พูดรวมๆจะได้แบบไม่ได้เอ็นไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วเขาถือว่าแบบเป็นกลางพูดรวมๆทั้งหมดเลยนะคะในแฟกเตอร์ในปัจจัยทั้งหลายแหละโอเคพูดถึงรายได้จบไปแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย โอเคต่อมาน่าจะคิดกันได้แล้วเนอะว่าใครแบบเป็นโค้ชที่แท้จริงหรือแบบว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยก็อย่าไปเสียเงินให้เขานะคะไม่มีประโยชน์อะไรทักษะเอามาพูดทักษะกันเลยนะคะอันนี้เป็นท็อปิกที่สำคัญมากเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีใครถามอะไรไหมแต่คิดว่าเดี๋ยวจะพูดจบทีเดียวแล้วเดี๋ยวตอบทีเดียวเลยเดี๋ยวน่าจะดีกว่าเนี่ยนะคะดูนิดนึงแอบดูตัวเองโอเคมีคอมเมนต์มาอันหนึ่งนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณชอนคุณอะไรเนี่ยคุณอ่านว่าอะไรไม่รู้ชอนsorry J E A N Hi Sean is your name Sean ชื่อชอนหรือเปล่าคะโอเคมาเรื่องทักษะนะคะทุกคนทักษะอันดับแรกเลยนะคะที่มันสำคัญจะบอกว่ามากกว่าภาษาอังกฤษไหมก็พอๆกันแหละความรู้ภาษาไทยที่แน่นถามตัวเองก่อนว่าภาษาไทยแน่นหรือยังเดี๋ยวขอแชร์ประสบการณ์ของซาร่านะคะซาร่าเองเป็นคนไม่ได้แบบโหเก่งเวอร์วังมากอะไรภาษาไทยนะแต่ว่าก็คือที่บอกไม่ได้เก่งเวอร์วังคือไม่ได้ที่หนึ่งอะแต่คือได้เกรด3-4อะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้คือรู้หมดคำเป็นคำตายบาลีสันสกฤตโอ้โหเป๊ะนะคะตอนสอบเอนทานเป๊ะมากนะคะแต่ขนาดนะเรียกว่าอะไรดีภาษาไทยถึงแม้ว่าเราจะเป๊ะขนาดนั้นนะคือเราแบบมีความรู้ที่เราสึกว่ามันแน่นแล้วอะตอนนี้ซาร่ามาสอนภาษาไทยครั้งแรกเลยนะ2019ใน YouTube อะยังไม่กล้าสอนคลาสเลยยังไม่กล้าสอนเดี่ยวเลยเป็นได้แต่ lesson presenter ก็คือการ present lesson เพราะว่าเรารู้ว่าเราอาจจะไม่สามารถตอบคำถามนักเรียนได้นี่คือความยากของภาษาไทยยากขนาดนั้นในความรู้สึกซาร่านะคะซาร่ามองว่ามันต้องรู้พอสมควรอะในการที่จะเป็นครูหรือรับผิดชอบในการที่จะให้ความรู้เขาอะเราต้องรู้แล้วในขณะที่ซาร่าได้เกรด4มาตลอดยังรู้สึกเลยว่ามันไม่พอในการสอนฝรั่งซาร่าไม่กล้าสอนอยู่ประมาณสัก2-3 เดือนจนกระทั่งมีคนขอมาเรียนมากขึ้นเราก็เลยลองเปิดใจสอนดูแล้วก็ลองรับแบบน้อยๆก่อน2-3 คนอะไรเงี้ยตอนนั้นพูดเลยว่าไม่ได้เคยแคร์เรื่องเงินตอนนั้นเพราะว่ามีเงินเก็บอยู่ก็เลยสอนขำๆไปก็เลยไม่ได้นีนักเรียนนะคะก็คืออยากจะทำ YouTube มากกว่าตอนนั้นอยากจะเป็นแบบ MC มากกว่าอยากจะอยู่ในกล้องไม่ได้อยากแบบเป็นครูนะคะแต่จะแค่ present lesson รู้แค่นั้นโอเคพอยต์ต่อมาคือภาษาอังกฤษเดี๋ยวก่อนกลับไปความรู้ภาษาไทยถ้าความรู้ภาษาไทยไม่แน่นทำไงก็ไม่มีอะไรก็อ่านในอินเทอร์เน็ตอะค่ะหาไปเลยเข้าห้องสมุดอ่านทุกอย่างบาลีสันสกฤตนู่นนี่นั่นอ่านไปเลยนะคะหรือดูวิดีโอพีสจวตเจอราร์ดก็ได้พีสจวตเจอราร์ดเป็นคนออสเตรเลียนอินเดียนที่เป็นพอลิกลอตคือพูดได้หลายภาษาแล้วเขาก็แตกฉานภาษาไทยมากแล้วก็หลายภาษาซาร่าเชื่อว่าแตกฉานมากกว่าพวกเราซะอีกนะเพราะพี่จวตเจอราร์ดเก่งมากเป็นกูรูไปดูได้เลยนะคะเสิร์ชอยู่ที่นี่ก็ได้สจวตเจอราร์ดก็ลองไปเสิร์ชดูใน YouTube เอาซาร่าเองก็โชคดีเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็คือมีคำถามอะไรก็จะถามพี่เขาตลอดเขาจะคอยตอบให้เพราะว่าเป็นคนชอบถามคำถามอยู่แล้วแล้วก็นักเรียนชอบถามอะไรที่มันยากๆก็เลยจะมาถามเขาต่อมาคือภาษาอังกฤษมีคนถามมาเยอะมากแล้วก็คอร์สขายฝันหลายๆคอร์สบอกว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ทำได้เดี๋ยวซาร่าจะแยกประเด็นก่อนมันจะมีพูดไปหน่อยนึงแล้วว่าตอนแรกก็คือมันจะมีฝรั่งที่ไม่ต้องการพูดภาษาไทยอังกฤษเลยแนะนำเหมาะและอีก point หนึ่งที่เราอยากจะเน้นก็คือสอนเด็กถ้าคุณครูสอนเด็กเล็กๆนะคะ2-3-4-5ก็ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ภาษาอังกฤษตอนนี้ซาร่าสอนน้องคนนึงอยู่อยู่อเมริกา
แล้วเขาพูดภาษาอังกฤษได้แล้วแหละก็คือได้นิดหน่อยแต่ยัง tense ไม่ได้เขาก็ไม่ค่อยยอมพูดภาษาไทยเท่าไหร่นะคือเหมือนกับเราต้องพูดภาษาอังกฤษแบบตะล่อมเขาถึงจะพูดคือมันแล้วแต่เด็กด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วเด็กจะซึมซับได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เน้นสอนเด็กโอเคได้อยู่เลยค่ะหรือว่าเด็กไทยที่พอพูดแบบลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพอรู้ภาษาไทยแล้วสอนได้ไม่มีปัญหาถ้าภาษาอังกฤษไม่แน่นจริงให้เน้นไปทางนั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามสอนผู้ใหญ่พูดเลยว่าไม่ได้ยากคือเขาจะถามคำถามที่แบบเป็นแบบ articulation สุดๆอะแล้วบางทีคำถามเขาแบบฮะอะไรนะต้องถามอีกรอบถามอะไรนะอะไรเงี้ยเอ่แต่ด้วยความที่ซาร่าสอนมาประมาณ30 ปีสอนคลาสด้วยสอนอะไรด้วยมันก็เลยชินกับการตอบคำถามนะคะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ภาษาอังกฤษสำคัญมากยิ่งสอนกลุ่มอ่ะมันเหมือนการ public speaking ดีๆนี่เองนะคะนี่แบบยกมือกันตลอดเวลาฝรั่งนะคะสไตล์ฝรั่งก็ถ้าคุณครูมีความรู้ที่แน่นอ่ะข้อแรกอ่ะต่อมามันก็จะอธิบายได้เป็นภาษาอังกฤษโอเคระดับหนึ่งใช่ภาษาอังกฤษถามว่าจะเพิ่มพูนทักษะภาษาอังกฤษยังไงอันนี้แล้วแต่บุคคลเลยค่ะซาร่าเองก็ไม่ได้เรียนกับฝรั่งเลยนะคะที่ผ่านมามีเรียนกับฝรั่งจริงๆคือตอนอยู่อักษรแต่คือการพูดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เรียนจะไปเรียนทางด้าน literature มากกว่ากับ linguistics มากกว่าไม่ได้เรียนแบบ speaking อะไรขนาดนั้นเอ่อต้องขวนขวายเอาเองภาษาอังกฤษอันนี้คือบอกเลยว่าส่วนตัวสอนภาษาอังกฤษด้วยนะคะพูดเลยว่าไม่สามารถจะให้ทำให้ใครพูดภาษาอังกฤษได้ภายใน2 เดือนไม่เคยสอนช็อตคอร์สแล้วที่ซาร่าพูดภาษาอังกฤษได้ระดับนี้ไม่เคยเทคช็อตคอร์สใดๆมันร่ำเรียนมา20 กว่าปีนะคะมันเป็นประสบการณ์หรือแบบความสามารถที่สั่งสมมาเพราะฉะนั้นซาร่าเองไม่เคยขายฝันใครทุกครั้งที่ใครมาเรียนจะบอกตลอดว่ามีบัดเจ็ตไหมมีเวลาไหมมีความพยายามไหมก็ลองคิดกันเอาเองว่าเนี่ยคือความจริงคนเราอ่ะเวลาพยายามจะทำอะไรให้มันเร็วๆอ่ะสุดท้ายอ่ะมันจะช้ากว่าเดิมอันนี้เป็นสิ่งที่ซาร่าบอกนักเรียนตลอดเวลาพยายามจะหาคอร์สลัดวิธีลัดเนี่ยสุดท้ายก็จะต้องมาเรียนแบบ traditional way คือมันก็จะต้องมาเรียนแบบช้าๆแบบนี้แหละเพราะว่าพื้นฐานอะไรมันสำคัญนะคะก็ลองไปขวนขวายเอาเองนะคะภาษาอังกฤษก็ถ้าแนะนำก็คือดูแอนิเมชันเยอะๆแล้วก็ดูหนังเยอะๆดูอะไรที่เป็นสตอรี่เยอะๆเพราะว่าสมองเราจะแบบคอยแบบหาเหตุผลเวลาดูสตอรี่ดูเรื่องราวมันจะทำงานได้ง่ายกว่าเรียนแบบเบื่อน่าเบื่ออะไรเงี้ยค่ะโอเคทักษะการสอนอันเนี้ยแต่ละคนมีไม่เหมือนกันอยู่แล้วใครจบคารุมาจะได้เปรียบเลยพูดเลยเพราะว่าก็คุณเรียนมาคุณก็ต้องสอนเป็นไหมเป็นอะไรที่แบบว่า make sense อยู่แล้วนะคะซาร่าเองไม่เคยเรียนคารุมาไม่เคยเรียนการสอนมาแต่เป็นคนชอบอธิบายมากมันก็คือเป็นการสอนดีๆนี่เองนะคะชอบอธิบายนู่นนี่นั่นตั้งแต่เด็กๆแล้วชอบอธิบายเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ให้มันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องง่ายชอบอธิบายจนบางทีคนรำคาญบอกซาร่าเลิกอธิบายได้แล้วเพราะว่ามันแบบมันเยอะไปแล้วเขาเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยคือเป็นคนอย่างนั้นอะไรเงี้ย ก็คือทักษะการสอนมันไม่เหมือนกันบางคนก็ได้มาตั้งแต่เกิดบางคนก็เรียนมานะคะจริงๆแล้วถ้าให้ซาร่าบอกทิปในการหลักสอนของซาร่าเลยก็คือเราถามตัวเองว่าถ้าเราเป็นนักเรียนอะเราอยากรู้อะไรแล้วถ้าเขาแบบมาถึงห้องแล้วเขาไม่รู้เลยว่าเสียงบรรณยุกต์คืออะไรอะมันแบงค์ในหัวเลยอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีบอกเขายังไงให้เขาเข้าใจเป็นคล้ายๆกับมี empathy ใช่ป่ะภาษาอังกฤษempathy แบบเอาใจเขาไปใส่ใจเราอะเรารู้สึกว่าเหมือนเรารู้สึกเราเหมือนเราเป็นเขาเขาอยากรู้อะไรเราสอนอย่างนั้นถามเขาเข้าใจเขาอันนี้คือทิปในการสอนคีย์หลักที่ซาร่าประสบความสำเร็จในการสอนเพราะว่าซาร่ารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรหรือว่านักเรียนต้องการอะไรก็อาจจะเอาไปใช้ได้นะคะตรงนี้แต่มันก็ต้องใช้ประกอบกันกับการสื่อสารด้วยการสอนการสื่อสารเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกันการสื่อสารคือ communication communication คืออะไร communication คือการที่เราสื่อสารการที่เราพูดไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจอันนี้ก็คือการสื่อสารที่ล้มเหลวถ้าสื่อสารประสบความสำเร็จก็คือพูดไปแล้วเขาเข้าใจถูกป่ะคะเพราะฉะนั้นมันมีอยู่แล้วในห้องเรียนแล้วอังกฤษภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ซาร่ายังไงก็ต้องมีความเข้าใจผิดแน่นอนในการสื่อสารในห้องเรียนบางทีมีเหมือนกันเราก็ต้องมีวิธีในการอธิบายยังไงเข้าใจ
ใช่การสอนการสื่อสารเป็นอะไรที่คู่กัน คุณจะสอนฝั่งเดียวไม่ได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งต้องรับได้ด้วยว่ารับสารให้ถูกแล้วก็เข้าใจด้วยว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นสอนเนี้ยด้วยกัน ถ้าครูสักแต่สอนไม่เคยรับรู้เลยว่านักเรียนอะเข้าใจหรือเปล่า ไม่เคยถามว่าอายุตามทันไหมไหนยูลองพูดซิไหนลองพูดกลับมาซิว่าเข้าใจไหมมันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพ มันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ใช่โทษทีนะคะวันนี้ เป็นหวัดนิดนึงเสียงจะไม่ค่อยใส่เท่าไหร่โอเคอันนั้นก็คือการสื่อสารมีแล้ว1 2 3 4โอเค4 ข้อแล้วนะคะ ข้อที่5คือความใจเย็นความอดทนอันนี้สำคัญมาก ตอนแรกซาร่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่เวลาตอนสอนเปียโนพูดเลย เพราะว่าเด็กซนมาก เคยสอนเดี่ยวแล้วก็เคยสอนในห้องคลาสใหญ่แบบ30 คนแบบโหวิ่งเหมือนลิงนะคะ คือพูดเลยว่าสอนเด็กได้ แต่ต้องอดทนมากต้องความอดทนมาก และสอนผู้ใหญ่ได้เหมือนกัน ที่อายุเยอะหน่อย เขาอาจจะช้านิดนึงนะคะ หรือว่า slow learner ทั่วไปก็ได้อาจจะไม่ใช่คนที่มีอายุแต่ว่าเป็นคนที่หัวช้า เราต้องมีความเข้าใจเขาอย่างมาก คือแบบอยู่คือเราไม่รู้คุณครูเป็นหรือเปล่าแต่ซาร่าเป็นคนที่หัวไวไงเป็นคนแบบเก็ตแต่ว่าพอมาสอนอย่างเงี้ยแรกๆก็คือแบบเอ้ยทำไมไม่เก็ตสักทีอะไรเงี้ยตอนสอนเปียโนแรกก็คือจะหงุดหงิดพูดเลยว่าหงุดหงิดแต่หลังๆมาพอเราไปสอนเรื่อยๆเรารู้ว่าอ๋อเขาไม่เหมือนเรานะมันคือเอมพัตตีอย่างหนึ่งอะค่ะคืออ๋อเขาไม่เหมือนเรานะเขาเขาไม่เข้าใจเหมือนเรานะเขาไม่เก็ตเหมือนเราเดี๋ยวเราลองเอาตัวเราไปเป็นเขาสิ ว่าเขาไม่เข้าใจตรงไหนอะไรเงี้ยก็ถามเขาก็ต้องมีความใจเย็นความอดทนนักเรียนจำไม่ได้ก็พูดไปค่ะซ้ำๆซ้ำๆใช่ต้องมีความเข้าใจสิ่งหนึ่งที่ซาร่าเข้าใจนักเรียนทุกคนเลยก็คือนักเรียนบางคนจะจำคำศัพท์ไม่ได้ซึ่งซาร่าเป็นซาร่าจำภาษาอังกฤษซาร่าจำไม่ค่อยได้เลยเป็นคนที่แบบจำอะไรไม่ได้เนี่ยเวลาพูดอยู่เนี้ยลืมพอยต์ก็มีเป็นคนที่ความจำสั้นลืมภายใน3 วินาทีก็แบบลืมแล้วอะไรเงี้ยพูดอะไรไปลืม เอ่เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจนักเรียนที่เขามีปัญหาการจำเหมือนกัน แต่เราจะให้กำลังใจเขาตลอดว่าไม่เป็นไรก็ซ้ำๆไป repetition นะคะก็คือซ้ำๆๆๆมันช่วยได้สักวันหนึ่งอยู่ก็จำได้แล้วก็100%ทุกคนจำได้หมดเพราะฉะนั้นครูต้องมีความใจเย็นอย่างนักเรียนในการที่จะช่วยเขาให้เข้าใจอะไรสักอย่างนะคะเอ๊ะใครโทรมาเดี๋ยวนะคะมีคนโทรมาได้ด้วยเหรอปิดก่อน sorry นะคะทุกคนไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีคนโทรมาโอเคต่อลืมไปแล้วพูดถึงไหนโอเคน่าจะเป็นเรื่องความใจเย็นเนาะความใจเย็นความอดทนเราก็ต้องมีความเข้าใจเขานะคะเอาตัวเราไปเข้าไปเป็นตัวเขาว่าเรารู้สึกไงภาษาอังกฤษเรียกว่า put yourself into their shoes นะคะสอนภาษาอังกฤษไปด้วยอ่ะข้อ6ทัศนคติจรรยาบรรณและความรับผิดชอบอันนี้คือเป็นข้อหลักที่ซาร่าภูมิใจในตัวเองว่ามีนะคะ เพราะว่าจะไม่สอนใครก็ตามที่รู้สึกว่าสอนไม่ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนที่รู้จักซาร่ารู้จักครูซาร่าจะรู้ว่าซาร่าจะไม่สอนเลย หรือว่าจะไม่รับถ้าซาร่าไม่มั่นใจว่าสอนได้ ถ้ารู้ว่าโอ๊ยแบบนี้มาแบบไม่น่าได้แล้วทรงเนี้ยคือแบบไม่ไหวเลยคืออาจจะดื้อหรือว่าอาจจะแบบเก่งมากจะไม่ฟังเราอะไรเงี้ยเราจะแบบไม่สอนเอ่อจะเป็นคนอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ชอบอะไรที่แบบไม่ถูกต้อง ก็เลยถึงมีไลฟ์สตรีมเซสชันวันนี้จรรยาบรรณซาร่าสำคัญมากความเป็นครูคือเราต้องให้ในสิ่งที่ควรให้แล้วก็ไม่ควรเลี้ยงไข้นักเรียนถ้านักเรียนรับได้ที่จะเรียนในวันนั้น10 อย่างก็ให้ไปเลยไม่ใช่สอน3 อย่างเก็บไว้เพราะเดี๋ยวไม่ต่อคอร์สเนี่ยไม่โอเคคือ policy ซาร่าคือให้ทุกอย่างทั้งหมดเพื่อนักเรียนจะได้ไม่ต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะจรรยาบรรณของครูอันนี้คือโอเคแต่ละคนจรรยาบรรณไม่เหมือนกันสแตนดาร์ดแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สแตนดาร์ดซาร่าเป็นอย่างนี้ซาร่าจะพยายามให้ทุกคนเรียนกับซาร่าไม่เกิน2 ปีเต็มที่อ่ะแล้วก็ไปเรียนอย่างอื่นนั่นแหละไปหาครูคนอื่นเรียนหรือว่าไปเรียนเองได้แล้วนะคะก็จะมีจรรยาบรรณในตรงนี้คือจริงๆอ่ะซาร่ามองว่าจรรยาบรรณอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราเองทุกคน ถ้าเรามีจรรยาบรรณเรามี ethics เรามี moral standards ของเรา มันจะทำให้คนรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอ่ะต่อสังคมต่อคนอื่น
แล้วในทางกลับกันเขาจะเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปขวนขวายหานักเรียนเลยนะคะเพราะฉะนั้นจรรยาบรรณสำคัญมากโอเคทัศนคติโดยรวมทั่วไปค่ะคือมันมีอยู่แล้วนะคะนักเรียนที่เหวี่ยงนิสัยไม่ดีไม่ให้เกียรติครูผู้จาลวนลามพูดสองแง่สองงามมันมีหมดแต่เราจะทำยังไงให้มันออกมาแบบ yeah whatever ชิลอย่างเงี้ยหรือเราจะโมโหกับมันซึ่งใน teaching journey ของซาร่าคือการสอนที่ผ่านมามันมีอยู่แล้วที่ซาร่าหงุดหงิดโมโหหรืออะไรเงี้ยมันมีแต่ว่าเราก็ต้องกลับมาคุยกับตัวเองว่าเราทำยังไงให้มันผ่านตรงนี้ไปก็คิดว่าเพื่อนครูหลายคนก็อาจจะมีประสบการณ์คล้ายๆกันนะคะประมาณนี้ก็เป็นทัศนคติในการมองโลกในการสอนทั่วๆไปก็นี่แหละ6อย่างถามว่าอันเนี้ยทุกคนมีหมดหรือเปล่า6อย่างถ้าไม่มีอันไหนก็ไปเสริมมาแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ซาร่าลิสต์มาว่าทักษะที่ควรจะมีในการสอนภาษาไทยให้ฝรั่งหรือชาวต่างชาติเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะถ้าไม่มีทักษะล่ะจะทำยังไงก็ต้องมาไล่ลิสต์ดูกันเลยนะคะว่าไม่มีอะไรบ้างเช่นภาษาไทยไม่แน่นแต่ภาษาอังกฤษคล่องเลยอันนี้คือค่อนข้างง่ายอยู่ก็ไปอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เลยก็ไปสอนเด็กอย่างเงี้ยไปหาทาร์เก็ตเด็กเอานะคะหรือว่าแบบไม่อยากพูดภาษาอังกฤษเลยแต่อยากสอนภาษาไทยก็ไปสอนแบบเด็กไทยเลยก็ได้นะคะไม่ต้องแบบเด็กฝรั่งอะไรเงี้ยมันก็มีเวของมันพอจะเห็นภาพไหมคะคือมันไม่ใช่ว่าพออันนี้ไม่ได้แล้วเราทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าทักษะแต่ละอย่างอ่ะมันจะตอบโจทย์ลูกค้ายังไงนะคะทักษะการสอนอันเนี้ยต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็กึ๋นไม่รู้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรกึ๋นกัดปะไม่แน่ใจ สกิลอะกึ่นคือแบบเหมือนแบบต้องรู้ว่าเขามามาแนวไหนมาอะไรยังไงอะไรเงี้ยตอบรับยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆอะการสอนในห้องเรียนอะไม่ควรน่าเบื่อถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่านักเรียนทำหน้าเบื่อเราก็ต้องแบบalertนิดนึงอะไรเงี้ยให้เขาแบบนะแฮปปี้กับการเรียนไม่อยากให้ใครมาเรียนแล้วรู้สึกว่าแบบภาษาไทยอีกแล้วว่าวันนี้อะไรเงี้ยมันก็แบบว่าดูแบบเซ็งๆใช่ไหมว่าโอ๊ยภาษาไทยอีกแล้วอยากเรียนจังเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรอย่างนั้นนะคะเป็นอย่างนั้นน่าจะดีกว่า การสื่อสารก็จริงๆมันมีคอร์สเยอะมากเลยนะ เอาจริงถ้าอยากจะเป็นครูแล้ว take short course จริงๆอ่ะให้ take short course ที่เป็นเกี่ยวกับทักษะพวกนี้ดีกว่าประกอบกันมากกว่าจะไปเรียนที่แบบว่าอบรมแล้วกลายเป็นครูอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะแบบไม่คือมันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจก่อนมันได้อะไรอยู่แล้ว สมมติว่ามีครูคนหนึ่งมีประสบการณ์อย่างเพื่อนครูซาร่าอย่างเงี้ยมาเปิดเทรนนิ่งอย่างเงี้ยคือคุณได้อยู่แล้ว แต่ในนั้นน่ะที่คุณได้มันจะเป็นภาพรวมมันจะเป็น big picture พอเข้าใจไหมคะมันจะเป็นภาพรวมมันจะไม่ใช่แบบละเอียดอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้ภาพรวมแล้วอ่ะเราก็ค่อยไปซ่อมหรือแบบไปเอาตรงเนี้ย1 2 3 4เนี่ยไปแบบอุดรูอะให้มันได้มากขึ้นนี่คือสาเหตุที่ซาร่าไม่เปิดคอร์สสอนครูเพราะว่าให้มานั่งเทรนเนี้ย1 2 3 4 5 6อ่ะคือไม่ต่ำกว่า500 ชั่วโมงเอาจริงๆมันเยอะมากนะคะมันไม่รู้500ถึง1,000นะไม่รู้เหมือนกันคือมันใช้เวลาเยอะอะยกเว้นว่าแบบสกิลมาแบบระดับแบบสูงแล้วอย่างเงี้ยโอเคก็10 ชั่วโมงน่าจะพออะไรเงี้ยใช่ถ้าเอาจริงถ้าสกิลแบบสูงแล้วมันก็ไม่ต้องมาเทรนกับซาร่าหรอกซาร่าก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะถ้าเทรนไปเทรนกับพี่สจวตเจอราร์ดดีกว่านะคะพี่สตูเขาเป็นกูรูจริงๆแล้วก็ตอบไปแล้วเนอะถ้ามีทักษะเรียนที่ไหนโอเคมาคุยเรื่องคอร์สกันเรียนที่ไหนดีก็ดูครูนะคะประสบการณ์10 ปีขึ้นไปสอนมีนักเรียนมากมายถ้าเป็น1,000 คนอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนไปเลยค่ะเขายังไงเขาก็มีประสบการณ์แน่นอนแหละเอ่อพี่สจวตเจอราร์ดก็เพิ่งมีคอร์สไปแล้วก็อาจจะมีคอร์สอีกเรื่อยๆนะคะวิดีโอพี่เขาก็ดีจริงๆวิดีโอพี่เขาดูดูจนแบบว่าแตกฉานเลยก็ได้นะเอ่อมันฟรีอยู่แล้วใน YouTube นะคะแล้วเขาก็มีคอร์สส่วนตัวแบบว่าเขาจะมีคอร์สช็อตคอร์สเรื่อยๆก็ลองติดตามดูเดี๋ยวติดตามในเพจซาร่าก็ได้เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวโพสต์จะได้ให้เพื่อนครูทราบอีก2 สถาบันที่ดีก็คือ
ไม่รู้มสวเปิดไหมแต่ว่าเห็นจุฬาเปิดบ่อยๆรู้สึกชื่อสิรินธรหรือเปล่าที่เป็นสถาบันใหม่ไม่แน่ใจสิรินธรคือสถาบันภาษาของจุฬาคือเป็นอาจารย์ที่จบแบบคุณวุฒิมาสอนอยู่แล้วเอ่อก็ไปเรียนได้เลยค่ะแต่มันจะเป็นช็อตคอร์สส่วนใหญ่ราคาอยู่ที่ประมาณ1,5002,000กว่าอะไรประมาณนี้ใช่ก็ไปเรียนได้แต่เรียนแล้วออกมามันเป็นท็อปิกมากกว่ามันเป็นหัวข้อมันไม่ใช่เรียนออกมาแล้วคุณเป็นครูได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือทักษะที่ลิสต์มามันต้องมีต้องมีนะคะก็ตามนั้นก็มีช็อตคอร์สเดี๋ยวขอแอบดูโพยก่อนนะคะจริงๆปกติเป็นคนที่ไม่พูดโพยแต่ว่าวันนี้กลัวพูดแบบเลยเถิดไปด้วยไปนี่ไปนั่นลากยาวก็เลยมีโพยสักนิดหนึ่งแล้วกันสถาบันโอเคจบแล้วเรื่องสถาบันทีนี้พวก coaching courses ต่างๆนะคะที่ซาร่าเห็นมองดูแล้วอ่ะถ้าอยากจะเรียนจริงๆอ่ะมันจะมีช็อตคอร์สที่เราสามารถจะไปต่อยอดได้เองเดี๋ยวจะบอกให้มีอะไรบ้าง1คือคอร์สพวกเดี๋ยวขอปิดดีกว่านะคะคอร์สพวกแบบให้กำลังใจเสริมสร้างปัญญาอะไรเงี้ยพวกแบบ law of attraction กฎแรงดึงดูด law of assumption ให้เรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจตัวเองเงี้ยจริงๆแล้วนะซาร่าจะบอกทุกคนเลยว่าการที่เราทำอะไรที่เรารักดีสุดซาร่าเคยทำงานออฟฟิศมาเราได้เงินเดือนสูงมากแต่มันไม่มีความสุขเลยนะคะจนกระทั่งซาร่าออกมาสอนภาษาไทยโดยที่ไม่ได้เงินด้วยตอนแรกทำ YouTube ก็ไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่ก็ชิวๆแต่มีความสุขมากพอเรามีความสุขส่งออกไปให้จักรวาลเลยทุกคนมันนี่หรือว่าทุกอย่างดีๆมันจะเข้ามาหาเราเองนี่คือสิ่งที่ซาร่าเชื่อเพราะฉะนั้นคอร์สพวกเนี้ยไอ้พวกเสริมพลังงานพวกเนี้ยก็ไปเรียนมันได้แน่นอนอยู่แล้วคือเราจะได้เวในความคิด mindset ของเราอันนี้ไปเรียนดีเห็นด้วยสนับสนุนแต่ต้องไม่เป็นคอร์สที่แพงเกินไปนะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก4-5 พันโอเคถ้าเป็น10,000 กว่าก็อาจจะคิดนิดนึงช่วยรีเสิร์ชนิดนึงว่ามันคุ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคอร์สแบบออนไลน์อย่างเงี้ยหรือกับเทปมาดู2-3 พันบาทมาดูเหอะอ่านหนังสือเข้าไปเยอะๆค่ะคือมันช่วยได้อยู่แล้วนะคะเรื่อง mindset แล้วค้นหา passion ตัวเองมันไม่จำเป็นว่าเราทุกคนต้องพูดภาษาไทยคนที่พูดภาษาไทยได้ไม่จำเป็นจะต้องสอนภาษาไทยได้คือ native speaker ทุกคนไม่ใช่ครูโดย nature นะคะต้องเข้าใจก่อนยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งให้เห็นชัดๆเลยนะคะซาร่าเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วหลายๆคนน่ะคิดว่าซาร่าร้องเพลงเพราะบางคนจะคิดว่าเพราะเนอะแต่ซาร่าสอนไม่ได้นะอันนี้คือตัวอย่างไงเหมือนกันเลยกับภาษาไทยพูดได้ไม่ได้แปลว่าสอนได้อันนี้ร้องเพลงได้ก็ไม่ได้แปลว่าสอนได้คือไม่มีสกิลในการสอนร้องเพลงนะคะแต่ร้องได้พอร้องได้แล้วก็รู้เส้นเสียงนิดหน่อยๆแต่ถ้าไปเทียบกับ professional เทียบไม่ได้อยู่แล้วแข่งไม่เคยชนะเลยแพ้ตลอดพ่อไปแข่งพ่อส่งไปออกรายการแพ้หมดเพราะเราไม่มีสกิลไงเราไม่ได้มีสกิลที่แบบขนาดนั้นแต่คนอื่นฟังถามว่าเพราะไหมเพราะซาร้องเพลงเพราะแต่เราไม่ได้แบบอยู่ในท็อปอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะคอร์สที่น่าเรียนอีกคอร์สหนึ่งก็พวกแบบ marketing digital marketing social media เพราะมันอยู่กับเราไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม social media มันอยู่กับเราอยู่แล้วมันสามารถที่จะต่อยอดได้นะสำหรับเทียบให้ดูว่าคอร์สที่คุณควรเรียนมันคืออะไรถ้าอยากจะเรียนคอร์สภาษาไทยได้ก็ไปดูว่าตัวเองมีทักษะในที่มันจะต่อยอดได้ไหมมันต้องใช้เวลาอีกกี่10 ปีในการต่อยอดตรงนี้หรือแค่2 ปีหรือแค่1 ปีหรือแค่2 เดือนแต่ถ้ารู้ว่าตัวเองไปไม่ได้เราก็ไปเทคคอร์สอื่นที่มันต่อยอดอย่างอื่นได้เช่นคอร์ส mindset คอร์สเกี่ยวกับ money mindset อะไรก็ได้abundance mindset หรือว่าคอร์ส digital marketing social media เพราะว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำในการที่จะ grow business ในอนาคตได้นะคะพวกนี้เทคไปเลยได้แต่คอร์สครูภาษาไทยก็ดูดีนิดนึงแล้วกันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นครูได้พูดภาษาไทยได้ไม่ได้แปลว่าเป็นครูได้พูดภาษาอังกฤษได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะสอนภาษาไทยได้ดีด้วยบางคนก็ไม่มีไวยากรณ์ที่ถูกต้องสอนผิดก็มีสาระเห็นแล้วคอร์สแล้วครูโค้ชหลายๆคนที่สอนที่ออกมาเปิดสำนักเนี่ยเราเห็นแล้วสอนหลายรุ่นอะไรเนี่ยสาระเห็นเนี่ยก็ไม่ได้สอนดีนะคะไม่ได้สอนระดับที่จะมาเทรนได้พูดเลยสอนได้เขาสอนได้เขาสอนฝรั่งได้เขาสอนนักเรียนได้แต่ไม่ได้สอนดีถึงขั้นที่จะเทรนคนอื่นได้อย่างที่บอกความรับผิดชอบกับจรรยาบรรณเราต้องรู้ว่าประสิทธิภาพของเราคือความสามารถเรา
อยู่ระดับไหน ก่อนที่เราจะไปอ้างตัวว่าเราเป็นโค้ชหรือไปเทรนใครใช่โอเคหมดแล้วมั้งแล้วก็พูดเรื่องภาษาอังกฤษไปยังมันจะมีทุน Fulbright โอเคอันนี้สำคัญลืมบอกไม่แน่ใจพูดไปยังคิดว่ายังไม่พูด Fulbright นะคะเคยทำงาน Fulbright มาก่อนเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ Fulbright Thailand มันจะมีโปรแกรมอันนึงนะคะชื่อว่า FLTA อะไรเนี่ยขอคิดก่อน Foreign Language Teaching Assistant ใช่คือเขาจะเทรนครูที่เมืองไทยอะค่ะที่พูดภาษาอังกฤษได้ระดับดีไปส่งไปที่อเมริกาน่าจะเป็นวิสคอนซินจำที่ไม่ได้ชัดเจนมีหลายที่เขาจะเทรนให้เราสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติอันเนี้ยภาษาอังกฤษจะเป็น criteria ที่สำคัญแล้วก็อายุไม่เกิน35 ปีนะคะอายุต้องไม่เกิน35 ปีรู้สึกว่าตอนนี้กำลังรับสมัครอยู่ปิด20 เมษายนนี้ยังทันได้ทุกคนปิดวันที่20 เมษายนนะคะใครที่คิดว่ามีประสบการณ์จะต้องเป็นครูด้วยมั้งรู้สึกจะต้องเป็นครูจะเป็นครูที่โรงเรียนมันมี criteria เยอะเหมือนกันนะคะลองไปอ่านดู Fulbright Thailand FLTA นะคะลองเข้าไปในเพจ Fulbright Thailand to Safe ก็ได้เดี๋ยวดูดิว่าจะใส่ลิงก์ไว้ให้ได้ไหมเขาจะเปิดทุกปีนะคะแล้วก็น่าจะส่งไปมาสัก3-4 คนจำไม่ได้มันไม่ใช่โปรแกรมที่ซาร่าเคยดูแลแต่ว่ารู้จักกับพี่ที่เขาดูแลในโปรแกรมถ้าใครสนใจจริงๆแล้วไม่รู้ข้อมูลเทคมาหาได้เลยส่งเมสเซจมาหาได้เดี๋ยวจะติดต่อให้นะคะเป็นโปรแกรมที่ดีก็คืออันนี้แหละที่ซาร่าพยายามจะบอกทุกคนว่าภาษาอังกฤษสำคัญเพราะว่าถ้าไม่สำคัญ Fulbright ก็คงไม่เอาอันเนี้ยไปเป็นหนึ่งใน criteria ที่จะต้องกฎเกณฑ์ที่จะต้องมีที่ครูภาษาไทยต้องมีในการไปเทรนที่เมืองนอกสอนภาษาไทยชาวต่างชาติถ้ามันไม่สำคัญเขาคงไม่เอาอันนี้มาเป็นตัวเลือกด้วยค่ะเป็นกฎเกณฑ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะวัดอยู่แล้วโอเคใครเก่งภาษาอังกฤษระดับหนึ่งเป็นครูสอนที่โรงเรียนไทยนั่นแหละแล้วอยากจะไปสอนชาวต่างชาติภาษาไทยชาวต่างชาติให้ลองสมัครโปรแกรมนี้นะคะชื่อ FLTA โอเคต่อมาหมดหรือยังอีกอันนึงโอ้ยพูดไม่จบเลยเหลือตั้งหลายพอยต์เนี่ยจะชั่วโมงแล้วเรื่องรายได้นะคะอยากจะบอกนิดนึงว่าทำไมรายได้มันดูสูงคือเราต้องเข้าใจว่าเวลาเราสอนเราอยู่กับนักเรียน45 นาทีซะสอน45 นาทีเซสชันนะ45 ถึง 50 นาทีเนี่ยคือมันอยู่ในนั้นตลอดเวลามันไม่เหมือนอยู่งานออฟฟิศนะคะมันไม่ได้เหมือนแบบว่าพอเข้าใจลมไหมเหมือนไม่ได้แบบว่านั่งชิลแบบว่าเล่นเฟซได้ไปกินกาแฟนิดนึงออกมาเงี้ยคือชั่วโมงนั้น500 บาทหรือ 1,000 บาทหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่คือคุณทำงานตลอดเวลาคุณอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรทมันไม่สามารถจะเทียบได้กับเรทออฟฟิศอยู่แล้วเราไปทำงานสมมติเมื่อก่อนซาร่าเงินเดือน30,000อย่างเงี้ยก็หารไป30 วัน20 วันวันละ1,000 กว่าบาทอะแต่เรานั่งออฟฟิศอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบแอคทีฟตลอดนี่มันนั่งทำงานนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบต้องมานั่งแบบ two way communication ตลอดเวลามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ดูนิดนึงว่าทำไมรายได้เพื่อเอาไปเถียงฝรั่งได้ว่าทำไมรายได้แบบว่าได้เยอะกว่างานประจำอะไรอย่างเงี้ยสมมติไปเถียงเขาได้นะคะนี่เป็น point ที่สมควรโอเคเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้เดี๋ยวดูว่ามีใครถามคำถามไหมถ้าไม่มีก็จะไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวจะ summarize เป็นภาษาอังกฤษให้ฝรั่งฟังนิดนึงนิดเดียวอาจจะไม่เยอะเรื่องลิขสิทธิ์โอเคซาร่าเป็นคนถือเรื่องลิขสิทธิ์มากแล้วก็ดัดแปลงผลงานมาจาก2 ท่านนะคะหลักสูตรซาร่าคิดเองแล้วก็ซาร่าไม่เคยเทรนที่ไหนเลยนะคะอาจารย์เบญจวรรณหนังสือมี2 อันคืออาจารย์เบญจวรรณกับคุณเดวิดสมัยที่เขียนเรื่องเขียน Teach Yourself Thai นะคะมี2 เล่มนี้ที่เอามาใช้ของอาจารย์เบญจวรรณจะใช้เป็น intermediate โปรแกรมแล้วก็ของเดวิดสมัยมาเป็น beginner ซึ่งเอามาแค่นิดเดียวแล้วก็เอามาreading writing เอามาแค่2 คำคือนางงามกับยามลาวแค่นั้นคือเอามาดัดแปลงใหม่หมดเลยเป็นหลักสูตรซาร่าเองคนเดียวแล้วก็มองว่ามีครูหลายๆคนเลยที่เอาผลงานของอาจารย์เบญจวรรณไปใช้หรือเดวิดสมัยไปใช้เราไม่ให้เครดิตหรือไม่พูดถึงเลย
ซาร่ามองว่ามันไม่รู้สิมันควรจะให้เกียรติเจ้าของผลงานนิดนึงเพราะเราไม่ได้คิดเองนะคะก็เลยอยากจะฝากให้แบบเวลาใช้งานอะไรของใครอ่ะถึงเขาหน่อยอย่างเงี้ยอย่างเวลาซาร่าพูดถึงหลักการภาษาไทยที่ซาร่าไม่รู้แล้วไปถามพี่สตูเจอราร์ดมาซาร่าก็จะบอกทุกคนตลอดว่าเนี้ยพี่สตูบอกมานะอะไรเงี้ยมันก็เป็นความน่าเชื่อถือของเราอย่างหนึ่งด้วยว่าเราไปถามเขาเราไม่ได้ตอบเองประมาณนั้นนะคะแล้วก็ในการที่จะเอาอะไรก็ตามไปใช้อ่ะอาจจะต้องคุยกับเจ้าของผลงานนิดนึงว่าเราจะเอาไปใช้เราขออนุญาตนะคะ เพราะว่ามันก็ดูไม่โอเคเท่าไหร่เนาะถ้าเราแบบเอาไปใช้เลยโดยที่แบบว่าไม่แบบไปขออนุญาตเขาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบดูไม่มีมารยาทนะคะแล้วก็เป็นการขโมยชัดๆนะคะขโมยก็คือเป็นการขโมยดีๆนี่เองนะคะเป็นการขโมยทรัพย์สินทางปัญญานั่นแหละเนาะก็ไม่ดีนะคะเอ่อเดี๋ยวขอกลับไปเรื่องที่ไม่เคยเทรนก่อนก็คือส่วนตัวที่มาสอนภาษาไทยอ่ะก็คือเอาของคุณเดวิดสมัยมาสอนในไลฟ์สตรีมอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็มาทำบัตรอันนั้นมันคือถือว่าฟรีใช่ไหมใน YouTube เสร็จแล้วก็มาทำแต่เราจะบอกตลอดว่าเป็นของเดวิดสมัยแล้วก็มีจะบอกว่าตอนที่ไปทำจะมีบางคนที่เข้าใจว่าซาร่าแบบไปเทรนกับอาจารย์เบญจวรรณที่ซานฟรานซิสโกเดี๋ยวต้องอธิบายเขาเรียกว่าอะไรชี้แจงนิดนึงว่าซาร่าเป็นพาร์ทเนอร์นะคะกับอาจารย์เบญจวรรณเอ่อเป็นพาร์ทเนอร์โปรแกรมหนึ่งคอร์สอันหนึ่งที่ทำด้วยกันแล้วก็ตอนไปถึงเนี่ยอาจารย์ให้ข้อคิดชีวิตหลายๆอย่างที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าthankful คือแบบ grateful for that forever ก็คือรู้สึกขอบคุณนะคะทุกอย่างที่อาจารย์ให้มาในการเรียนรู้ชีวิตข้อคิดแต่ละอย่างทุกอย่างแต่อย่างไรก็ดีเรื่องภาษาไทยอาจารย์ไม่ได้เทรนซาร่าโดยตรงนะคะคือซาร่าเรียนรู้การสอนภาษาไทยด้วยตัวเองกล้าพูดเต็มปากว่าไม่ได้เรียนจากสถาบันไหนเลยเรียนด้วยตัวเองแล้วก็ คือมีการถามคำถามอาจารย์บ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนแบบเนี่ยถามคำถามพี่เจถามอาจารย์เบญจวรรณถามคำถามคุณสจวตเจอราร์ดนะคะถามคำถามเพื่อนครูด้วยกันครูเบนครูน้ำครูเบนLearn Thai with Ben นะคะครูน้ำ Speak Thai Possible ครูแจน Study Thai with ครูแจนครูนุกนะคะถามเพื่อนครูเบนซ์คือถามใช้วิธีถามเอาแล้วก็ brainstorm คุยกันแลกเปลี่ยนกันแต่ว่าไม่เคยไปเทรนที่สถาบันไหนเพราะฉะนั้นซาร่าไม่เคยขโมยของสถาบันไหนมาอยู่แล้วหรือว่าเอามาใช้เป็นของตัวเองโดยที่ไม่ได้พูดว่าเป็นของตัวเองถึงแม้ว่าซาร่าจะไม่ได้เทรนจากสถาบันไหนเลยแต่หนังสือทุกเล่มหรือว่าอะไรก็ตามที่โค้ดมาเราจะเอ่ยชื่อให้เครดิตเจ้าของผลงานตลอดเพราะซาร่าให้เกียรตินะคะให้เกียรติคนที่เป็นเจ้าของผลงานที่เขาเสียเวลาคิดตกผลึกออกมาเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกๆคนให้เกียรติคนอื่นเหมือนกัน ลองคิดดูว่าถ้าผลงานเราโดนขโมยไปเราจะรู้สึกยังไงหรือว่าเอาไปใช้เลยอย่างเงี้ยโดยที่ไม่อะไรกับไม่ให้เครดิตเราเลยอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะอาจารย์เบญจวรรณเขาไม่ว่าเลยนะการที่เราเอาผลงานเขาไปใช้เขาไม่ว่าอะไรเลยแต่ว่าเขาไม่ได้ว่าอะไรด้วยนะคะเขาแค่คือซาร่ารู้มาเฉยๆเขาไม่ได้พูดอะไรเลยคือซาร่ารู้มาเฉยๆว่าอันเนี้ยเป็นของอาจารย์เบญจวรรณแต่ว่าคนที่ใช้อ่ะไม่เคยพูดอะไรเลยเขาอาจารย์เบญจวรรณเขาไม่ได้ถืออะไรแต่ซาร่ามองว่ามันเป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่งก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะเนี่ยเข้าใจในจุดเนี้ยว่ามันสำคัญแล้วก็เรื่อง plagiarism ในภาษาในของฝรั่งอ่ะมันสำคัญมากไม่มีใครถามอะไรเลยเนี่ยไม่มีใครถามคำถามอะไรเลยมันเคลียร์มากใช่ไหมเอ่อเดี๋ยวนะโอเคงั้นไม่มีคำถามงั้นเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนเรื่องลิขสิทธิ์ก็นิดนึงนะคะอยากให้ทุกคนแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่อยากให้คนเราอยู่ในวงการเดียวกันอยากให้ไม่ต้องมีเรื่องกันหรืออะไรทั้งนั้นหรือเกิดการฟ้องร้องหรือเกิดการบาดหมางใจกันอยากให้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแล้วก็วิธีหาเงินที่สุจริตอ่ะมันมีหลายวิธีเราไม่จำเป็นจะต้องไปหลอกใครเราไม่จำเป็นจะต้องไปเอ่อยังไงดีล่ะ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปแบบ ไม่อยากใช้คำว่าโกงอะก็ไม่เชิงโกงเออนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนิดนึง ให้ระวังอะค่ะ ใช่ โอเค ให้ระวังแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในการสอนภาษาไทย แล้วก็ได้ทิปดีๆเหล่านี้ไปมีคนถามซาร่ามาเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเปิดคอร์สก็คงไม่เปิดนะคะ อย่างที่ชี้แจงไปแล้วว่ามันเปิดไม่ได้ เพราะว่ามันด้วยความที่มันละเอียดอ่อนนะคะในการสอนภาษาไทยมันไม่ใช่ง่ายๆขอทิ้งท้ายให้ฟังแล้วกันก็คือภาษาไทยอ่ะสำหรับคนต่างชาติอ่ะเขาจะมองว่ามันคือเสียงดนตรีในหูเขาตอนแรกที่เขายังฟังไม่รู้เรื่องนะคะเขาจะเข้าใจว่าเป็นเสียงดนตรีทีเนี้ยคำว่าเสียงดนตรีก็คือ เราจะมีวิธียังไงอ่ะให้เขาเล่นโน้ตอ่ะแล้วเขาจำโน้ตตรงนั้นได้ถามว่าต้องใช้วิธีอะไรบ้างต้องอ่านเขียนให้ได้ต้องรู้โทน rules นักเรียนภาษาไทยหลายคนคิดว่าฟังไปเดี๋ยวก็ได้เองแหละมันก็ได้แหละค่ะมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะสัก2-3 ปีแต่ถ้าเกิดว่ารู้โทน rules รู้อะไรทุกอย่างครบมันอาจใช้เวลาสั้นนิดนึง6 เดือนถึง1 ปีก็น่าจะเข้าใจเสียงวรรณยุกต์มากขึ้นและเสียงคุ้นชินมากขึ้นนะคะมันก็เหมือนการเล่นดนตรีเวลาเราเล่นโน้ตอย่างเงี้ยถ้าเราเล่นโน้ตผิดมันก็แปลงเพราะฉะนั้นเวลาเราสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติอะเสียงวรรณยุกต์อะสำคัญมากนะคะทุกคนสำคัญจนไม่รู้จะพูดสำคัญยังไงแต่ก็ยังมีหลายๆคนที่แบบก็ช่างมันปล่อยไปแล้วสุดท้ายเนี่ยนักเรียนก็ต้องมาแก้แล้วพอแก้ก็คืองานหนักเลยทั้งครูก็เซ็งนักเรียนก็เซ็งนะคะมันทรมานนะคะแก้สิ่งที่เราทำแบบผิดแพทเทิร์นไปแล้วอ่ะใช่ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าโทนสำคัญอยากให้อยากให้ใส่ใจกับมันนิดนึงเสียงโทนยกเว้นเด็กนะคะถ้าสอนเด็กสอนไปเลยค่ะไม่ต้องมีโทนพูดไปเลยเพราะเด็กไม่เข้าใจคำว่าโทนคืออะไรเสียงต่ำไม่รู้เรื่องอ่ะเขาซึมซับทุกอย่างอยู่แล้วไม่เหมือนกันโอเคงั้นจบภาคภาษาไทยแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะพูดภาษาอังกฤษแล้วนะคะ Alright guys I'm gonna speak in English now okay so I'm gonna go through the points here. I was talking about the so-called courses that to me it was kind of not okay to do it because there's a group of individuals trying to sell courses to train Thai teachers, promising that they will make them become a Thai, knowledgeable or qualifying for teaching Thai to foreigners. And I don't really agree with that because teaching is a profession. It's not something that you can actually just get it done or like get skills overnight, right? But at the same time, I also wanted to be clear that there's like good courses and useful resources out there. And one of my friends also just started to teach teachers too, like train teachers too. She has a good course too. And I was just want to be clear that I wasn't targeting at her course at all, but it's just the wrong timing that her course came out right after I posted about this on my page. And I pointed out that even though people can, take the short course, they still get the big picture, but not the skills that they would have like in detail for teaching, because those skills are accumulated over time. It's not like you can just, acquire those skills within like 20 hours or even 100 hours. So I was kind of listing the point that I was talking about today. There's 4 main points about coach, the so-called coaches, the skills a Thai teacher should have. Number 3 is what kind of courses they should take. And number 4 is copyright infringement, that there's been some sort of copyright infringement recently, and I really want to address about that. So the first point that I talk is qualifications of a coach. And then I've seen a lot of Thai teachers or
Thai in general mistake the word certified for certificate. So a lot of us, many of them didn't seem to understand that certificate means certificate and certify means you go through a program like certification program. So that's quite different. And I don't blame them. Sometimes they just don't know the difference because it's, English is not our language. I get that. But I said it's important that we get the information right. Otherwise, it would sound like we are misleading, and that's not cool. That's not okay, and that would affect our reputation. That's not good in a long run. So I was kind of explaining about the differences between certified and certificate in Thai, and then I touch upon the experience of the coach. So I was mentioning about the coach should have at least, I don't know, 5. Does it say 5? I'm not sure. Is it like over 10 years? Like Stuart Jaraj, or my friend Kujan, 12 years. Yeah, like they should have at least like a lot of experience in teaching, or at least yeah, I don't know. I think I said along the line of 10 years. I don't quite remember. Just totally forgot already. Experience. So you get the idea, right? The person should be experienced, not just someone who just, hop on social media 3-4 years ago and just like, do it. And then I was talking about the income, because some people ask me a lot about income, if it's that easy to make like, over 1,000 an hour or something. And I said it's totally based on experience and the qualifications, because people like the customer or the student is willing to pay based on the results that you could deliver, not the fame on social media, not your not based on your appearance, not based on anything else, just the results. Yeah, materials are important too, but at the end of the day, materials are really like great and awesome and amazing with colors and so vibrant, but you haven't learned anything, so who cares, right? um yeah, so I was talking about income, and I was actually mentioning about the income wasn't the income, like wages per hour, like our rate is different from salary or monthly income, because if you're at the office, you don't need to work all the time. You need to be active all the time, um, as opposed to like when you actually situate, like sitting in class, you have to be like alert all the time. That's different. Like that's different, right? It's quite different nature of work, because teaching you like there 100%, like you're present. Yeah. So it's kind of touch upon, like talk about that, expand further on that. Then I touch upon the skills that the teachers should have, in my opinion. Just my opinion. I also explain why I never train any teachers, because I'm not sure if they have all these like skills listed, because I don't give false promises or guarantee that anyone would be able to teach unless they have all these like skills. I also mentioned that in the future I might just teach like topics courses, like ending particles, or yeah, like topics, rather than like a full course, like a short course to make someone a teacher. I can do that. Okay, so the skills that we talk in the Thai session, I said number 1, ความรู้ภาษาไทยที่แน่น means knowledge, strong knowledge of Thai. Yeah. And I think I was saying that even though I got like grade, like A grades, always got A in Thai, like subject, I still didn't feel confident when I started teaching Thai on YouTube first time. I didn't accept any students for 2 or 3 months. Like the minute that I think the first few weeks that I posted my videos, I got a few students asking to take lessons with me, and I wasn't confident.
So I told them that I didn't teach. And so I think my point was, I was trying to say that even though I feel like I had strong knowledge of Thai, but I still feel like I wasn't good enough to, or like confident enough to teach. So I feel like there's a lot more to just being a Thai like native speaker and speak Thai. Like you need more than that. That's my point. And so I told them if they want to, enhance skills and acquire more knowledge, they should go look for Stuart Gerard videos. There's a bunch of videos on his channel and good ones, and he's very knowledgeable and he's a guru in this field. I also touch upon the skills, English skills, and made it clear if it's important or not. So I classify two groups of customers or students. There's the students who's like want absolutely no English because they just want to immerse themselves in Thai, which is okay. You can teach those group people, or kids, no problem, because they don't know about tones anyway. They gotta absorb everything. But the other group, which is the group that teaching mostly, is a group that prefers a teacher to speak English quite fluently because they love asking questions. And that's the Western people's kind of nature. You guys love asking questions, right? That's different from Thai way of learning because we're not allowed to ask questions. That's why I got a lot of punishment before when I was a kid because I love asking questions. So yeah, I told them that it's important that the teacher have a good command of English, at least communicable level, so that she or he can explain or answer the questions that the students might have in class. I think it's very important. Yeah. I think I also said that if one is fluent in English, then it's probably easier for them to, to go to number one and enhance the knowledge in the Thai language later, which is fine. But for English proficiency, if someone is not good at English at all, I would say it would be really hard to convince the customer or the students that they can teach, unless it's like a kid or a student who prefers the teacher to speak Thai only, So if that's the case, then that's good, right? It works out. Yeah. And then number 3 is teaching skills. And then number 4 is communication skills. Teaching skills and communication skills are kind of, I think they are correlated. That's the word. Yes, correlated. They are related to each other. How about that? So these two are quite important because and that's why I say just because you're a native speaker in a Thai language and you speak English, it doesn't mean that you can teach. So you need teaching skills and communication skills. Yeah. Yeah, สอน means teaching, สื่อสาร means communicate. And I said teaching in class online is always two-way street because you cannot just like, okay guys, I'm gonna give a lecture today, and then you have to take note and stuff done. No, it's not like that, right? It's like you have to gauge the students' interest, see if they follow, see if they're understanding, if it makes sense to them, if they like look puzzled, they like frown, they're like, oh, what is this? You kind of have to guess and be able to interpret their body cues or body languages. Body language? Yeah, body language, not languages, body language. So that's what I mean. So you cannot just speak English and speak Thai. You need more than that to be a teacher. Yeah, communication skills are very important. Sometimes I miscommunicated, the other person didn't receive it well, and then they end up being frustrated or angry at me. Then I have to fix the situation. I have to make sure that everyone is on good terms. And yeah, there's a lot of things to consider, not just teach and teach and teach only, right? Yeah. And then number 5, I was talking about how a teacher should be patient and empathize, like the ability to
empathize. Is that the word? I keep forgetting. Is this empathize or empathize? Empathy, yeah. So you should be able to put yourself into their shoes, how they feel in class, how they would feel when they see the characters first time, or how they feel when they hear the tones first time, not knowing Thai at all, like zero Thai. How would they feel? That's a tip that I use in my class always. How would they feel? How would the other person feel when they see this first time? What is going to be look like for them? How they gonna comprehend this without the knowledge of Thai at all, zero? Or if it's an intermediate learner, then how would they understand this based on their knowledge of intermediate Thai? So you kind of have to be able to, like, you know, understand where they're coming from and be patient at the same time. Yeah. Number 6 is ทัศนคติ oh, I should read this ความใจเย็น cold temper being patient ความอดทน also patient. Yeah, this one's like the same, interchangeable. ทัศนคติ is attitude. ทัศนคติ attitude. So attitude towards students, even though they're rude to you, they're respectful to you, they sometimes say something kind of sexual to you. How would you handle that? And I said, of course, I'm not perfect. I'm human. Those days I didn't know how to react. I was angry, I was frustrated, and then I learned from it and I moved past it. So I said, attitude is really important. You need to kind of stay positive and move on and understand that people make mistakes and move past it. Yeah. จรรยาบรรณ this one for those of you guys who learn writing with me. And จรรยาบรรณ this one is already N. Yeah. จรรยาบรรณ จรรยาบรรณ is ethics. I said it's important to have ethics. I told them that whenever someone gives you money or pay for your service, you should make sure that you at least deliver something to them. The value should be more than the money they pay. Otherwise, it will be expensive to them. If the value given back to them is more than what they pay, it will be worth it. That's what I told them. And so I said จรรยาบรรณ also is like ethic, as in like I think I have good work ethics as a teacher. I don't sell those courses, even though I could have done it and made millions already. Right? I could have just like, hey, you guys gonna be like me, take my course, and boom, I'm gonna make you like me. Right? I haven't done it. Why? Because I have good work ethics, because I know that I wouldn't be able to sleep at night if I do that. ความรับผิดชอบ responsibility. This one is a good word. ความรับผิดชอบ รับ means take, ผิด means wrong, and ชอบ means credit. So you take both wrong and credit. So you're responsible. ความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบ means you are responsible. So as a teacher, you have to be responsible for your students' progress, results, homework. Well, sometimes I'm slow with homework. Sorry, guys, but I try my best. Yeah, you have to be responsible for, I don't know, I feel like it's so important to be a responsible person for your student, for yourself, for everyone. Okay, so that's what I said. And so I got some questions like, how about if I don't have any skills at all listed? I said, well, maybe you should change your career path or do something else. Or maybe you have some of the skill sets, but you don't have 2 or 1 of those, then you can enhance skills by take courses. So I actually encourage everyone to take courses that are tailored to like each topic of learning Thai or teaching Thai, rather than a course that like wholesome course. You can take a wholesome course too, that's not wrong, or I'm not against it, but I told them that to be like realistic, because what you get is going to be the big picture rather than the like the actual like content
like you cannot really get trained within those with like over a short period of time. That's my point. Yeah. เรียนที่ไหน so where should they take courses? So I suggested they Shojiraj just gave some short course 2 weeks ago. Yeah. And I said if he plans to do anything like that again, I will post on my page, so I let them know, because there are some Thai teachers following me too. And so I feel they're really honored, to be honest. I never knew that there would be any teachers following me. I just thought you guys follow me. Okay, เรียนที่ไหน Yes, and I suggested they take course at Chulalongkorn University or Mahidol. And I told them like Mahidol's course is good, but it cannot guarantee that you can become a teacher. Like I said, this kind of course give you a big picture, but Jula has courses that like for particular topics, like I don't know, the latest one is like Pali Sanskrit. Yeah, probably that one. Oh, actually, there's another good school too, Kusuma. I should list it in the caption. Kusuma, yeah, I think Kruben talked about it. Yeah. And last one is the copyright infringement. I was talking about it. Because so what happened was there was a teacher, quite young. She was trying to recruit teachers, train them, yeah, and she's not really qualified. She's not really qualified. So and then I think it's not just that, it's like she copied some of the other teachers' works too, and so we all know about it, and so I think some of them will will take some legal action. I'm not 100% sure what's gonna be how it's gonna end, because I'm not involved, but I don't quite like the idea of how she stole someone else's work, so I can touch upon that as well. And I made it clear that in terms of copyright, I own my curriculum's copyrights, because I never got trained. I think I told them that I never got trained by any institutions. I never got trained by anyone. I only ask questions. I asked Stu's question. I asked Benjamin's question. I asked my friends, my teacher friends question, like Kru Jan from Study Thai with Kru Jan. I asked Brett, Learn Thai from a White Guy's question. I asked Kru Ben from Learn Thai with Ben. Kru Nam, Speak Thai Possible. I asked them questions. They asked me questions. So we take turn, we brainstorm. But I never got trained by any institutions. And so when people ask me like, where do you get trained? I say, well, I was self-taught basically to teach Thai. I have been teaching for over 20 years now, including English piano lesson and Thai, but Thai only 4 years, 3-4 years. So I told them, because I feel like a lot of people thought when I was working with Benjawan in San Francisco that I got trained from her. Like I said in my live stream just now that I feel thankful forever for her kindness and her guidelines and everything, but she never trained me about Thai. I asked her questions, but she never really trained me for Thai. So I never got trained by any institution. It's just me acquiring the knowledge myself and love asking questions. I love logics. So yeah, I kind of touched upon the copyright thing and said that even so that I never got trained by any institutions, any time that I use any resources, I always give credit to the owner of the source, of the book, of the phrase, of the excerpts, just to show respect. And I encourage all of us to do the same. I think it's very important to do that as a teacher. You should be a role model, right? So yeah, that's about it, I think. And then I said if they want to take short courses for their career path, they can do that by maybe take courses like law of attraction, law of assumption, mindset, money mindset, abundance mindset. Yeah, like that courses, or social media, or
digital marketing, those courses will actually be really good for them to kind of grow that business in the future. It doesn't have to be teaching Thai. It could be anything else, right? Like, and I told them like every of us has different skill sets and talents. We don't need to be a teacher. Like, I want to be a singer, but I can't because I don't have that skill, like to the point that I can be. A lot of people said I can sing beautifully. I'm really good at singing, right? But, and I know I'm good, but to the point that like professionally, I'm not that good. Any stage, any competition that I went for, I always lost in singing. My dad always like loved sending me to like many like competitions and I always lost. And so that's just an analogy for them that you don't need to, sometimes it's not for you. It could be your passion, but maybe if you don't excel at it, then do something else. But if you enjoy doing it, do it your passion, and things will fall into place. Yeah, basically, I was kind of like saying, kind of give them like support. Like not everyone can be a teacher, and I don't want to like come across as, not encouraging anyone not to be a teacher. But I'm just saying like everyone has a different set of skills and different talents. And I don't agree if someone would just, claim that anyone can be a teacher. You don't need to speak English, you can teach, you can make this much per month. I don't agree with that. And I think it's really wrong and unethical. And as a teacher, one should never do that. Yeah. So that's summary of what I said in Thai. I was speaking Thai for an hour, so now you can believe me now that I'm Thai, because I rarely speak Thai on this channel, right? I mean this page. So this is probably the first time that I spoke Thai the whole hour, because I wanted to send a message to the Thai teachers. All right, guys. So I've been talking for 1.5 hours nonstop. Thank you so much for tuning in. Seems like no one has any questions. So I'm gonna wrap this up now. And yeah ไม่มีใครถามคำถามใดๆนะคะทุกคนขอบคุณครูซาร่ามากเลยค่ะโอ้ขอบคุณค่ะคุณครูจืออ่านไม่ออกชื่ออะไรคะขอบคุณนะคะที่มาดูจือจูจูจือจูจือจือขอบคุณนะคะall right guys, so thank you so much. See you guys next time. Bye bye ขอบคุณค่ะทุกคนจุ๊บจุ๊บ